อากาศบ้านเราร้อนขนาดนี้อยู่บ้านเฉยๆเหงื่อยังไหลใครกำลังหาพัดลมดีๆใช้งานได้ยาวๆลมแรงเสียงไม่ดังตัวนี้เลยค่ะพัดลมตั้งพื้นของไอโกะที่มีให้เลือกหลายขนาดลมแรงแต่ไม่เสียงดังรบกวนปรับระดับความแรงได้3ระดับปรับสายซ้ายขวาและปรับความสูงได้ด้วยนะขาตั้งแข็งแรงไม่โยกเยกง่ายที่ชอบมากคือเขามีเทอร์โมฟิลระบบตัดไฟอัตโนมัติ ถ้าเครื่องร้อนหรือลัดวงจรเทอร์โมฟิลก็จะทำงานทันทีปลอดภัยมากค่ะใช้แล้วเย็นแถมสบายใจด้วยอีกอย่างคือราคาน่ารักมากเราแปะตะกร้าไว้ให้แล้วกดดูรายละเอียดได้เลยจ้า